ญ่นะยังไงคะฮะยังไงคะทดสอบทดสอบเสียงเหรอคะลูกเทสฮัลโหลเทสน้องโมเดลเทสเสียงเหรอคะลูกฮะล่ะน้องโมเดลเทสเสียงเหรอคะลูกขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยโอ้เทสเสียงเหรอคะลูกล่ะเทสเสียงจ้าเสียงดีลูกเสียงดีเดี๋ยวรออีกหน่อยนะเดี๋ยวคุณแม่จะส่งหนูไป The Voice Kids จ้าเสียงใสมากลูกเทสเสียงโมเดลเทสเสียงใสลูกเหรอเทสฮัลโหลเทสone two เทสเสียงอะไรคะลูกเสียงใจนะน้องโมเดลต้องเสียงใจนะเราเนี่ยเหรอไม่มีเสียงแล้วเสียงแหบแล้วจ้าเหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยแล้วน้องไม่เหนื่อยแล้วจ้าจ้าโอเคพอแล้วค่ะลูกฝึกเทสเสียงวันละนิดเดียวพอเดี๋ยวเสียงหนูแหบนะคะลูกนะแค่นี้นะน้องโมเดลพอแค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยเทสใหม่นะลูกนะบ๊ายบายไปก่อนนะ